การสูญเสียสมาชิกสี่ขาในบ้านไปไม่ใช่แค่การหายไปของสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแต่มันคือความเงียบเหงาที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจเสียงกระดิ่งที่เคยดังกรุ้งกริ้งหายไปชามข้าวที่ว่างเปล่าทำให้บ้านที่เคยอบอุ่นกลับดูอ้างว้างจนน่าใจหายความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนเขาจะเหงาไหมหรือเขารู้ไหมว่าเรารักเขามากแค่ไหนความรู้สึกผิดที่กัดกินใจว่าเราดูแลเขาดีพอหรือยังช่วงวาระสุดท้ายกลายเป็นปมที่ทำให้หลายคนก้าวข้ามผ่านความเศร้าไปไม่ได้สักทีวันนี้ยายอยากจะพาลูกหลานทุกคนมานั่งล้อมวงกันหน้าชานบ้านสูดกลิ่นดินกลิ่นหญ้าให้ชื่นใจแล้วลองเปิดใจฟังเสียงกระซิบจากมิติที่มองไม่เห็นเพราะบางทีเจ้าตัวแสบที่ลูกหลานคิดว่าจากไปไกลแสนไกลอาจจะยังวนเวียนอยู่ข้างๆเพื่อบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะลูกสายใยที่มองไม่เห็นและน้ำหนักที่คุ้นเคยบนปลายเท้าขยับเข้ามาใกล้ๆยายอีกนิดสิลูกหลานเอ๋ยวางมือถือลงก่อนนะวันนี้อากาศกำลังดีลมพัดยอดมะพร้าวไหวๆแดดร่มลมตกแบบนี้แหละที่เหมาะจะฟังเรื่องราวที่ยายเก็บไว้ในใจมานานเรื่องของเจ้าตัวแสบสี่ขาที่เคยเดินหน่วยนาฏอยู่ในบ้านเรานี่แหละพวกเจ้าเคยสงสัยไหมว่าเวลาที่พวกเขาล้มหายตายจากเราไปแล้วจริงๆน่ะเขาหายไปเลยหรือเปล่าหรือว่าเขายังแอบมองเราอยู่ที่มุมไหนสักแห่งในบ้านหลังเดิมนี้คนโบราณท่านสอนยายมาเสมอว่าสัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพันกับเจ้าของอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีประสาทสัมผัสไวและมีจิตวิญญาณที่ซับซ้อนนั้นเมื่อเขาจากโลกนี้ไปดวงจิตของเขามักจะยังไม่ไปไหนไกลหรอกลูกเขาจะยังวนเวียนอยู่ในที่ที่เขาได้รับความรักที่เขาเรียกว่าบ้านยายจำได้แม่นเลยสมัยนั้นบ้านเรายังเป็นเรือนไม้ใต้ถุนสูงทุกก้าวย่างของเจ้าเหมียวสีสวาทที่ชื่อเจ้าบุญรอดมันจะดังกึกกึกตามจังหวะการเดินบนไม้กระดานเสียงนั้นมันฝังอยู่ในหัวของยายจนถึงวันที่มันจากไปเพราะความชรายายกลับยังรู้สึกว่าเสียงเดินนั้นยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ๆหูเสมอลูกหลานหลายคนอาจจะกำลังเผชิญกับความเศร้าที่มองไม่เห็นทางออกการสูญเสียเจ้าตัวเล็กไปมันเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของบ้านหายไปความเงียบในบ้านมันดังกว่าเสียงตะโกนเสียอีกนะยายเข้าใจดีแต่สิ่งที่ยายจะบอกก็คือสัญญาณแรกที่บอกว่าเขายังอยู่ใกล้ๆก็คือสัมผัสที่คุ้นเคยนั่นเองลูกลองนึกดูสิเวลาที่ลูกหลานกำลังจะเคลิ้มหลับหรือนั่งเหม่อลอยอยู่บนโซฟาตัวโปรดเคยรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักเบาๆมากดทับที่ปลายเท้าไหมหรือรู้สึกเหมือนมีอะไรนุ่มๆมาถูไถที่ขากางเกงทั้งที่ในบ้านไม่มีใครอยู่เลยในทางความเชื่อโบราณท่านว่านั่นคือขวัญของสัตว์ที่ยังผูกพันแมวเป็นสัตว์ที่รักถิ่นฐานมากเมื่อเขากลายเป็นดวงวิญญาณสิ่งแรกที่เขาจะทำคือการเดินสำรวจอาณาเขตเดิมของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างยังปลอดภัยดีและเพื่อบอกให้เจ้าของรู้ว่าฉันยังอยู่นะไม่ต้องร้องไห้สัมผัสนี้มันเบาบางเหมือนขนนกแต่มันหนักแน่นด้วยความรู้สึกถ้าเราลองหยุดความคิดที่ว้าวุ่นแล้วใช้ใจสัมผัสเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่อุปทานหรอกลูกสมัยยายยังเด็กยายเคยเห็นคุณทวดนั่งคุยกับความว่างเปล่าท่านบอกว่าเจ้าเหมียวตัวเก่าที่ตายไปเมื่อหลายปีก่อนมันมาขอนอนทับบนตักเหมือนทุกวันที่มันเคยทำยายตอนนั้นยังเป็นเด็กก็ยังสงสัยว่าท่านพูดไปเรื่อยหรือเปล่าแต่พอโตมาถึงรู้ว่าความรักมันมีพลังงานมหาศาลนะลูกมันสามารถก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างความเป็นและความตายได้ประสาทสัมผัสของคนเราน่ะบางครั้งมันก็ถูกบดบังด้วยความเร่งรีบของโลกภายนอกแต่พอนิ่งลงเราจะเริ่มรับรู้ถึงคลื่นพลังงานที่แสนจะอ่อนโยนนี้ได้เองการที่เขายังวนเวียนอยู่แบบนี้ไม่ใช่เพราะเขาตกนรกหรือไปผุดไปเกิดไม่ได้หรอกนะลูกแต่มันคือการปรับตัวของจิตวิญญาณอยากให้มองว่ามันคือช่วงเวลาแห่งการอำลาที่แสนจะงดงามเขาอยากให้ลูกหลานรู้ว่าเขายังมีความสุขในพื้นที่เดิมๆของเขาเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองถ้าวันไหนรู้สึกว่ามีอะไรมาสะกิดที่ข้อเท้าหรือรู้สึกถึงลมพัดเบาๆผ่านขาไปในห้องที่ปิดหน้าต่างสนิทอย่าเพิ่งตกใจกลัวนะลูกให้ยิ้มออกมาเบาๆแล้วบอกเขาไปว่าขอบใจนะที่มาหายายรู้แล้วว่าเจ้ายังอยู่ความรู้สึกแบบนี้แหละที่จะช่วยเยียวยาหัวใจเราได้ดีที่สุดการรู้ว่าเขาไม่ได้หายไปในความว่างเปล่าแต่
แต่มันคือความผูกพันที่ยังดำรงอยู่มันช่วยลดความรู้สึกผิดและความเสียใจลงไปได้เยอะทีเดียวคนโบราณท่านถึงไม่ให้เราร้องไห้ฟูมฟายจนเกินเหตุเวลาสัตว์เลี้ยงตายเพราะน้ำตาเราจะไปบดบังทัศนวิญญาณของเขาทำให้เขาเดินวนไปวนมาด้วยความรำคาญใจและเป็นห่วงเราแทนที่เขาจะได้พักผ่อนอย่างสงบในบ้านที่เขารักแต่ลูกหลานรู้ไหมนอกจากสัมผัสที่ปลายเท้าแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในยามที่บ้านเงียบสงัดมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าในทันทีแต่มันจะมาในรูปแบบของกลิ่นที่จำเพาะเจาะจงเหลือเกินจนทำให้เราต้องเหลียวหลังกลับไปมองด้วยความชงนใจว่ากลิ่นนั้นมาจากไหนกันแน่กลิ่นอายแห่งความรักและเงาวูบไหวที่ปลายสายตาเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องน้ำหนักบนปลายเท้าไปแล้วใช่ไหมลูกหลานแต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะสัญญาณที่2ที่ยายอยากจะบอกให้คอยสังเกตให้ดีคือเรื่องของกลิ่นและเงานั่นเองแมวแต่ละตัวน่ะเขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะลูกบางตัวกลิ่นเหมือนแดดอุ่นๆบนกองผ้าบางตัวกลิ่นเหมือนแป้งเด็กหรือบางตัวก็มีกลิ่นสาบจางๆที่เราจำได้แม่นยำยิ่งกว่าน้ำหอมราคาแพงเสียอีกยายมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งสมัยยายมาอยู่บ้านหลังนี้ใหม่ๆยายเลี้ยงแมวสีนวลตัวหนึ่งชื่อแม่ทองดีมันชอบแอบไปนอนในตู้เสื้อผ้าไม้สักของยายจนเสื้อผ้าทุกตัวของยายมีกลิ่นตัวของมันติดอยู่วันที่แม่ทองดีจากไปยายทำใจไม่ได้อยู่นานกอดเสื้อผ้าพวกนั้นร้องไห้จนกลิ่นมันจางหายไปหมดแล้วแต่ไม่อยู่วันหนึ่งในขณะที่ยายกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวกลิ่นแม่ทองดีก็ลอยมาแตะจมูกชัดเจนมากมันเป็นกลิ่นสะอาดบนกลิ่นดินที่มันชอบไปคลุกเวลาวิ่งเล่นกลิ่นนั้นมันลอยมาวนเวียนอยู่รอบตัวยายอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวตามตำราความเชื่อโบราณท่านว่าวิญญาณมักจะสื่อสารผ่านธาตุลมกลิ่นคือสื่อกลางที่ส่งความจำได้ดีที่สุดเพราะจมูกคนเราเชื่อมต่อกับความทรงจำส่วนลึกในสมองเมื่อดวงจิตของเจ้าเหมียวเขาอยากให้เราสบายใจเขาจะใช้พลังงานส่วนหนึ่งแปลงเป็นกลิ่นที่เจ้าของคุ้นเคยเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะไม่ได้ไปไหนไกลมันเป็นกุศโลบายทางธรรมชาติที่งดงามนะลูกเพราะกลิ่นมันเข้าถึงใจเราได้เร็วกว่าภาพที่มองเห็นเสียอีกและนอกจากเรื่องกลิ่นแล้วเคยไหมลูกเวลาเราเดินผ่านห้องมืดๆหรือมองผ่านหางตาไปที่มุมห้องเดิมๆที่เขาชอบไปนั่งจ้องจิ้งจกแล้วเราเห็นเงาดำๆหรือเงาสีขาววูบผ่านไปไวๆพอเราหันกลับไปมองจังๆกลับไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าลูกหลานหลายคนอาจจะกลัวคิดว่าเจอผีหลอกเขาให้แล้วแต่ยายจะบอกให้นะนั่นน่ะคือหางตาแห่งความรักต่างหากละลูกในทางจิตวิทยาเขาอาจจะบอกว่าเรายังติดตากับภาพจำเดิมๆสมองเราสร้างภาพขึ้นมาเพราะความโหยหาแต่ยายว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะแมวเป็นสัตว์ที่มีความไวต่อมิติสูงมากเมื่อเขากลายเป็นดวงวิญญาณร่างกายของเขาจะประกอบด้วยพลังงานที่เบาบางการที่เราเห็นเงาวูบไหวที่หางตาเป็นเพราะตอนนั้นประสาทสัมผัสเรายังไม่ได้ตั้งรับม้านตามันเปิดกว้างรับพลังงานที่อ่อนไหวได้ดีกว่าการจ้องมองไปตรงๆการเห็นแบบนี้บ่อยๆไม่ใช่เรื่องแย่แต่มันเป็นสัญญาณว่าเขากำลังใช้ชีวิตในแบบของเขาอยู่ข้างๆเรานั่นเองเจ้าพวกตัวแสบเหล่านี้เขามักจะเลือกเวลาที่เหมาะสมในการปรากฏเงาให้เห็นมักจะเป็นตอนที่เราอารมณ์คงที่ไม่ได้เศร้าจนเกินไปหรือตอนที่เรากำลังทำกิจวัตรประจำวันปกติเพราะเขาไม่อยากให้เราตื่นตระหนกเงาที่วูบไปมานั้นอาจจะเป็นการวิ่งเล่นของเขาในทุ่งหญ้าของโลกวิญญาณที่ซ้อนทับอยู่กับห้องนั่งเล่นของเราก็ได้นะใครจะไปรู้ละลูกยายเคยเห็นเจ้าบุญรอดมาเดินที่ระเบียงบ้านบ่อยๆหลังจากที่มันตายไปเงาของมันจะทอดผ่านแสงจันทร์ที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างยายมองเห็นเป็นรูปร่างชัดเจนอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่มันจะจางหายไปในเงามืดยายไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อยแต่กลับรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเหมือนเพื่อนเก่าแวะมาเยี่ยมมาหาที่บ้านเฉยๆการที่เขายังแสดงให้เราเห็นแม้เพียงเศษเสี้ยวของเงามันบอกให้รู้ว่าพันธสัญญาระหว่างเรากับเขายังไม่ขาดสะบั้นลงแต่ลูกหลานเอ๋ยนอกเหนือจากน้ำหนักที่สัมผัสได้กลิ่นที่ลอยมาแตะจมูกหรือเงาวูบไหวที่ปลายสายตาแล้วมันยังมีอีกสัญญาณหนึ่งที่ฟังดูแล้วอาจจะทำให้ขนลุกนิดๆแต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดนั่นคือเรื่องของเสียงที่ไม่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตในบ้านเราตอนนี้เลยเสียงเล็กๆที่เคยทำให้เราต้องเดินไปดูหน้าประตูห้องร่องหรือเสียงกรงเล็บที่ฝนกับโซฟาไม้ลูกหลานเคยได้ยินเสียงพวกนี้ท่ามกลางความเงียบกลางดึกบ้างไหมล่ะเสียงกรงเล็บบนไม้กระดานและเสียงเพรียกจากความเงียบต่างดึกคืนหนึ่งในวันที่บ้านทั้งหลังตกอยู่ในความเงียบสงัด
มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรที่ดังระงมอยู่รอบรั้วบ้านยายนั่งถักโครเชต์อยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองนวลเพียงลำพังทันใดนั้นเองยายก็ได้ยินเสียงแกริกแกริกมันเป็นเสียงที่คุ้นหูเหลือเกินลูกหลานเอ๋ยมันคือเสียงกรงเล็บเล็กๆที่กำลังฝนลงบนขาเก้าอี้ไม้สักตัวโปรดของยายเสียงนั้นมันจังหวะเดิมเป๊ะเลยเหมือนเจ้าบุญรอดที่จากไปไม่มีผิดยายเผลอเรียกชื่อมันออกไปบุญรอดอย่าฝนเล็บตรงนั้นลูกยายเพิ่งขัดเงามานะพอยายพูดจบเสียงนั้นก็เงียบกริบไปทันทีพอยายตั้งสติได้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าเจ้าบุญรอดมันไปอยู่ดาวแมวได้หลายเดือนแล้วนี่นะความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้งแต่มันไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัวเลยนะลูกมันเป็นความเงียบที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกคนโบราณท่านสอนไว้ว่าดวงวิญญาณของสัตว์ที่ผูกพันกับเจ้าของมากๆเขามักจะทิ้งเสียงจำลองเอาไว้ในบ้านเสียงเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแต่มันคือพลังงานความทรงจำที่เขาทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์ความรักเสียงฝนเล็บเสียงกระโดดลงจากที่สูงดังตุ๊บหรือแม้แต่เสียงกระดิ่งที่เคยห้อยคอไว้แล้วดังกรุ้งกริ้งเบาๆผ่านหูไปในตอนที่เรากำลังเหม่อลอยสิ่งเหล่านี้แหละคือสัญญาณที่3ที่บอกว่าเขายังวนเวียนอยู่ใกล้ๆบางครั้งลูกหลานอาจจะได้ยินเสียงร้องเมี้ยวจางๆลอยมาตามลมในวันที่ใจเราคิดถึงเขามากๆอย่าไปคิดว่าตัวเองหูแว่วจนเสียสติไปนะลูกใจของเรานะมันมีคลื่นความถี่ที่ตรงกับคนที่เราเคารพรักหรือสัตว์ที่เราเลี้ยงดูมาเหมือนลูกพลังงานความรักมันไม่มีวันตายมันแค่เปลี่ยนรูปแบบการสั่นสะเทือนไปเท่านั้นเองในทางความเชื่อทางเหนือบ้านเราเขาเชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีขวัญอ่อนโยนแต่เหนียวแน่นขวัญของแมวจะยังคงทำกิจวัตรเดิมๆในบ้านที่เขาเคยอยู่ถ้าเขาเคยชอบกระโดดขึ้นมานอนบนหัวเตียงตอนตี 3ในช่วงที่เขาจากไปใหม่ๆลูกหลานอาจจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่บนที่นอนหรือเสียงผ้าห่มที่ขยับเขยื้อนเหมือนมีอะไรมาซุกตัวอยู่ข้างๆอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูนะเวลาที่ได้ยินเสียงแบบนี้อย่าไปสะดุ้งตกใจจนทำอะไรไม่ถูกให้หายใจเข้าลึกๆแล้วส่งจิตบอกเขาไปว่าได้ยินแล้วนะจ๊ะนอนพักผ่อนให้สบายนะลูกการที่เราได้ยินเสียงเหล่านี้มันเป็นการสื่อสารในระดับจิตวิญญาณที่เรียบง่ายที่สุดเพราะหูของคนเราบางครั้งก็ปิดรับความจริงแต่ใจเราต่างหากที่เปิดกว้างรับเสียงที่ไร้ตัวตนได้ชัดเจนกว่าลูกหลานลองนึกดูสิว่าเสียงของเจ้าตัวแสบที่บ้านน่ะมันมีเอกลักษณ์แค่ไหนแมวบางตัวร้องเสียงแหลมบางตัวร้องเสียงแหบพร่าหรือบางตัวมีจังหวะการเดินที่หนักแน่นไม่เหมือนใครสิ่งเหล่านี้แหละคือลายนิ้วมือทางเสียงที่เขาทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้าสมัยก่อนยายเคยเห็นคนข้างบ้านเขาเศร้ามากที่แมวตายเขาถึงขนาดเอาถ้วยข้าวไปวางไว้ที่เดิมแล้วเคาะเรียกชื่อทุกวันจนวันหนึ่งเขาได้ยินเสียงแมวของเขาขู่ฟ้อใส่แมวจรที่แอบเข้ามาในบ้านทั้งที่ตอนนั้นแมวเขาตายไปแล้วนะนั่นแหละคือการที่ดวงวิญญาณเขายังคงทำหน้าที่อารักขาบ้านอารักขาเจ้าของอยู่เสียงขู่นั้นมันชัดเจนจนแมวจรตัวนั้นกระโดดหนีไปแบบไม่คิดชีวิตเลยล่ะลูกเรื่องแบบนี้มันน่าอัศจรรย์ใจนะว่าไหมแต่สัญญาณที่4นี่สิลูกหลานเอ๋ยมันเป็นอะไรที่เห็นชัดกว่าเสียงเสียอีกเพราะมันเป็นการสังเกตผ่านเพื่อนสีขาตัวที่ยังเหลืออยู่ในบ้านของเรานี่แหละพวกเขาจะมีปฏิกิริยาแปลกๆที่ทำให้เราต้องขนลุกสู้ขึ้นมาทันทีเมื่อเขาได้เห็นหรือสัมผัสถึงพี่น้องของเขาที่จากไปแล้วมาปรากฏกายอยู่ตรงหน้าปฏิกิริยาของเพื่อนสีขาและแขกที่ไม่ได้รับเชิญในสายตาแมวลูกหลานเคยสังเกตไหมจ๊ะเวลาที่เรามีแมวหลายตัวในบ้านพอตัวหนึ่งจากไปตัวที่เหลือมักจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปชั่วคราวบางตัวอาจจะเศร้าซึมแต่บางตัวกลับมีอาการที่แปลกไปกว่านั้นคือการจ้องมองความว่างเปล่านั่นเองจ้ะนี่แหละคือสัญญาณที่4ที่ยายอยากให้ลูกหลานลองสังเกตให้ดีๆเพราะสัตว์เลี้ยงเขามีประสาทสัมผัสที่ละเอียดอ่อนกว่ามนุษย์เราหลายเท่านักยายจำได้ตอนที่เจ้าบุญรอดตายไปใหม่ๆยายยังมีแมวอีกตัวชื่อเจ้าแต้มมันเป็นแมวขี้เล่นและติดเจ้าบุญรอดมากปกติ2ตัวนี้เขาจะวิ่งไล่จับกันทั่วชานเรือนมีอยู่วันหนึ่งยายเห็นเจ้าแต้มนั่งหลังตรงแนวจ้องมองไปที่เบาะนอนเก่าของเจ้าบุญรอดที่ยายยังไม่ได้เก็บไปทิ้งสายตาของมันขยับไปมาเหมือนกำลังมองอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่บนเบาะนั้นแล้วจู่ๆเจ้าแต้มก็ส่งเสียงครางในลำคอแบบที่มันชอบทำเวลาอ้อนเจ้าบุญรอดแถมยังเดินเข้าไปคลอเคลียกับอากาศธาตุตรงนั้นด้วยนะลูก
ยายเห็นแล้วถึงกับน้ำตาซึมเลย เพราะยายรู้ทันทีว่าเจ้าบุญรอดมันมาหาเพื่อนของมันแล้ว คนโบราณท่านว่าสัตว์มีตาที่สามที่ยังไม่ได้ถูกกิเลสหรือความนึกคิดแบบมนุษย์บดบังเขาสามารถมองเห็นพลังงานหรือดวงจิตที่โปร่งแสงได้ดีกว่าเรามากข้าลูกหลานเห็นแมวที่บ้านจ้องมองเพดานแล้วหมุนคอตามหรือเดินตามอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นไปรอบๆห้องโดยที่หางของเขาสั่นระริกด้วยความตื่นเต้นหรือเดินไปหยุดตรงจุดที่แมวตัวที่ตายไปชอบอยู่บ่อยๆนั่นแหละคือเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่าเจ้าตัวแสบของเรายังไม่ได้ไปไหนไกลบางครั้งสัญญาณนี้อาจจะมาในรูปแบบของการแบ่งปันพื้นที่ลูกหลานอาจจะเห็นแมวตัวที่ยังอยู่ขยับที่นั่งให้มีที่ว่างข้างๆหรือแบ่งอาหารในชามไว้เหลือพอดีคำเหมือนรอให้ใครอีกตัวมากินด้วยอาการเหล่านี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะลูกแต่มันคือภาษาใจของสัตว์เลี้ยงที่เขาสื่อสารกันเองเขาไม่ได้มองว่าความตายคือการหายไปแต่เขามองว่ามันคือการเปลี่ยนสภาวะที่เขายังคงเล่นด้วยกันได้คล้อเคลียกันได้เพียงแต่มนุษย์อย่างเรามองไม่เห็นเท่านั้นเองยายเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าแมวที่ตายไปแล้วบางครั้งเขาก็ยังมาช่วยเลี้ยงลูกแมวตัวใหม่ที่รับเข้ามานะมีครั้งหนึ่งบ้านไม้หลังเก่ามีลูกแมวหลงมายายรับเลี้ยงไว้ลูกแมวตัวนั้นชอบนอนหงายท้องแล้วทำท่าเหมือนมีใครมาเขี่ยพุงเล่นขาเล็กๆของมันจะถีบอากาศแล้วร้องงุ้งงิ้งอย่างมีความสุขทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครเลยยายเชื่อมั่นเหลือเกินว่านั่นคือวิญญาณแม่แมวตัวเก่าที่เคยอยู่บ้านนี้แวะมาเอ็นดูน้องใหม่การที่สัตว์เลี้ยงตัวที่เหลืออยู่ไม่มีท่าทีหวาดกลัวแต่กลับดูผ่อนคลายหรือทำตัวเหมือนปกติเมื่อเผชิญหน้ากับความว่างเปล่านั่นเป็นสัญญาณบอกเราว่าดวงวิญญาณที่วนเวียนอยู่นั้นคือดวงวิญญาณที่มีแต่ความรักและความเมตตาไม่ใช่สิ่งที่น่าเกรงกลัวแต่อย่างใดพลังงานของความผูกพันมันส่งถึงกันได้หมดลูกหลานเอ๋ยทั้งคนทั้งแมวทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นแต่อย่าเพิ่งคิดว่าสัญญาณจะหมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะเพราะยังมีอีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดและมักจะมาในตอนที่เราลืมหรือตอนที่เราอ่อนแอที่สุดมันคือสัญญาณที่5ที่จะทำให้เราตระหนักได้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เราสัมผัสได้ด้วยมือเปล่าเท่านั้นแต่มันยังมีเรื่องของนิมิตแห่งความฝันและความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่หาคำอธิบายไม่ได้ซึ่งสัญญาณสุดท้ายนี้แหละลูกที่จะนำพาความสุขมาสู่ใจของคนที่กำลังโศกเศร้าได้อย่างแท้จริงนิมิตแห่งความฝันและการบอกลาในห้วงนิทราในยามที่ราตรีมาเยือนเมื่อโลกทั้งใบตกอยู่ในความเงียบสงัดแล้วเราล้มตัวลงนอนนั่นแหละคือช่วงเวลาที่ม่านกั้นระหว่างโลกของคนและโลกของดวงวิญญาณมันบางลงที่สุดลูกหลานเอ๋ยสัญญาณที่5ที่ชัดเจนและกินใจที่สุดก็คือการมาปรากฏกายในความฝันนั่นเองหลายคนอาจจะบอกว่าความฝันก็คือความฝันคือสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเพราะความโหยหาแต่สำหรับคนที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาจะรู้ดีว่าความฝันที่เจ้าตัวแสบมาหามันมีรสชาติที่ต่างออกไปจากความฝันปกติยายจำได้ดีเลยหลังจากที่เจ้าบุญรอดจากไปได้ไม่นานมีคืนหนึ่งยายฝันว่ายายนั่งอยู่ที่ชานบ้านหลังเก่าหลังนี้แหละบรรยากาศในฝันมันช่างสว่างไสวอบอุ่นเหมือนแดดตอนเช้าที่ไม่มีวันร้อนในความฝันนั้นยายเห็นเจ้าบุญรอดเดินหน่วยหนาดออกมาจากกอไผ่หลังบ้านแต่มันไม่ใช่เจ้าบุญรอดในสภาพที่แก่ชราหรือเจ็บป่วยก่อนตายนะลูกมันคือเจ้าบุญรอดในวัยหนุ่มที่ขนสีสวาดเป็นมันวาวดวงตาสีเหลืองอำพันเป็นประกายสดใสมันเดินเข้าหาทอดตัวลงนอนหงายให้ยายเกาพุงเหมือนที่เคยทำในความฝันนั้นยายสัมผัสได้ถึงความนุ่มของขนมันจริงๆกลิ่นอายแดดที่ติดตัวมันมามันชัดเจนจนยายสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มและคราบน้ำตาแต่มันไม่ใช่คราบน้ำตาแห่งความเศร้าหรอกนะลูกมันคือน้ำตาแห่งความปิติเพราะในฝันนั้นมันไม่ได้พูดอะไรกับยายหรอกแต่มันสื่อสารผ่านแววตาว่าหนูสบายดีแล้วนะยายไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้วนี่แหละคือสิ่งที่คนโบราณท่านเรียกว่าการมาบอกลาของขวัญสัตว์ถ้าลูกหลานเคยฝันเห็นเขาในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงวิ่งเล่นอย่างมีความสุขในสถานที่ที่สวยงามนั่นคือสัญญาณที่ดีที่สุดเลยลูก
เขาต้องการมาบอกให้เรารู้ว่าเขาเดินทางถึงดาวแมวหรือภพภูมิที่เขาสบายตัวสบายใจแล้วความฝันแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งหลังจากเขาจากไปเพื่อให้เราคลายความกังวลใจเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเรายังเศร้าหมองพลังงานความทุกข์ของเรามันจะฉุดรั้งให้เขากังวลจนเดินไปข้างหน้าได้ไม่เต็มที่กุศโลบายของความฝันนี้มันอัศจรรย์นักนะลูกในทางจิตใจมันคือการที่จิตใต้สำนึกของเราอนุญาตให้กระบวนการลาจากมันสมบูรณ์แต่ในทางจิตวิญญาณใหญ่เชื่อมั่นว่ามันคือการที่ดวงจิตของเขาสื่อสารกับเราในคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ที่สุดแล้วอยากบอกลูกหลานว่าถ้าตื่นมาแล้วจำฝันนั้นได้แม่นยำให้บันทึกความรู้สึกนั้นไว้ในใจนะลูกอย่าไปสงสัยว่าจริงไหมเพราะความรู้สึกที่อิ่มเอมใจตอนตื่นมานั่นแหละคือคำตอบที่จริงแท้ที่สุดแล้วการมาเข้าฝันของแมวน่ะเขามักจะมาในจังหวะที่เราเริ่มทำใจได้บ้างแล้วหรือในวันที่เราเผลอหลับไปพร้อมกับความคิดที่อยากจะขอโทษเขาในเรื่องบางเรื่องที่ติดค้างใจเขาจะมาเพื่อบอกว่าอโหสิกรรมนะทุกอย่างจบสิ้นด้วยดีแล้วลองสังเกตดูสิลูกวันไหนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาดเหมือนยกภูเขาออกจากอกนั่นแหละคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เขามอบให้เราก่อนจะออกเดินทางไกลแต่ลูกหลานเอ๋ยนอกจากเรื่องในความฝันแล้วบางครั้งเจ้าตัวแสบพวกนี้เขาก็มีวิธีสื่อสารที่ซนกว่านั้นนะลูกเขาอาจจะไม่ได้มาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนในความฝันเสมอไปแต่เขาเลือกที่จะทิ้งร่องรอยไว้ในลูกความจริงร่องรอยที่ทำเอาคนในบ้านต้องมองหน้ากันแล้วถามว่าใครทำน่ะหรือมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเรื่องราวของวัตถุที่เคลื่อนย้ายหรือสิ่งของที่เคยเป็นของรักของห่วงของเขานี่แหละที่จะเป็นบทพิสูจน์ความผูกพันที่ยังไม่จางหายไปพลังงานที่ซ้อนทับและการสื่อสารผ่านสิ่งของรอบกายหลังจากที่เราผ่านสัญญาณทั้ง5ไปแล้วยายอยากจะพาลูกหลานดำดิ่งลงไปในรายละเอียดที่ลึกขึ้นอีกนิดถึงเรื่องของการสื่อสารผ่านสิ่งของและเหตุการณ์บังเอิญที่มันดูจะไม่บังเอิญเอาเสียเลยเคยไหมลูกหลานที่จู่ๆของเล่นชิ้นโปรดของเจ้าตัวที่เสียไปซึ่งเราเก็บใส่กล่องไว้อย่างดีบนชั้นสูงๆกลับตกลงมาวางอยู่กลางห้องนั่งเล่นในตอนเช้าหรือชามข้าวเก่าที่ล้างคว่ำไว้มีรอยเหมือนใครมาสะกิดจนมันหงายขึ้นมาในสมัยที่ยายยังเป็นสาวใหญ่ยายเคยเลี้ยงแมวลายสลิดตัวหนึ่งชื่อเจ้าทองมันชอบเล่นลูกปิงปองมากวันที่มันตายยายเอาลูกปิงปองลูกสุดท้ายที่มันเล่นไปฝังไว้ข้างๆตัวมันด้วยแต่เชื่อไหมลูกอีก 2-3 วันต่อมายายเดินไปกวาดใบไม้ที่ใต้ต้นมะม่วงหลังบ้านกลับเจอเจ้าลูกปิงปองลูกนั้นกลิ้งมาหยุดแทบเท้ายายขนลุกสู้เลยนะเพราะที่ฝันมันอยู่อีกฝั่งของบ้านและดินตรงนั้นก็ไม่มีรอยขุดรอยคุ้ยอะไรเลยยายหยิบลูกปิงปองขึ้นมาดูมันยังมีรอยเขี้ยวเล็กๆของเจ้าทองอยู่เลยลูกคนโบราณท่านอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่าดวงวิญญาณที่มีพลังความผาสุกหรือความผูกพันแรงกล้าเขาสามารถส่งพลังงานมาขยับเขยื้อนสิ่งของที่มีคลื่นความจำตรงกับเขาได้ของเล่นที่เขาเคยคาบชามที่เขาเคยเลียหรือแม้แต่ผ้าห่มที่เขาเคยนอนสิ่งเหล่านี้มีกลิ่นอายพลังงานของเขาติดอยู่มากที่สุดเมื่อเขาอยากจะทักทายหรืออยากจะแกล้งให้เราหายเศร้าเขาจะใช้พลังงานเฮือกสุดท้ายที่เหลืออยู่สื่อสารผ่านวัตถุเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสยองขวัญ นะลูกหลานอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนแต่มันคือการหยอกล้อของเด็กซนที่อยากจะบอกว่าจำหนูได้ไหมดูนี่สิของเล่นหนูไงบางครั้งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นในวันที่เรากำลังพูดถึงเขาพอดีหรือในวันที่เป็นวันครบรอบวันที่เขาจากไปความประจวบเหมาะที่มากเกินไปนี่แหละคือคำยืนยันว่ามิติของคนและสัตว์มันซ้อนทับกันอยู่เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นลูกหลานหลายคนในยุคนี้อาจจะมองว่ามันคือทฤษฎีควอนตัมหรือเรื่องของพลังงานสั่นสะเทือนซึ่งยายว่ามันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละลูกเพียงแต่คนโบราณท่านใช้คำว่าขวัญหรือนิมิตแทนความผูกพันมันคือสายใยที่ไม่มีวันตัดขาดยายอยากให้ลูกหลานลองมองไปรอบๆบ้านดูนะมีสิ่งของชิ้นไหนไหมที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนที่ทางไปอย่างผิดสังเกตหรือมีของชิ้นไหนที่อยู่ๆก็ดูเด่นตาขึ้นมาจนเราต้องเดินเข้าไปสัมผัสความมหัศจรรย์อีกอย่างคือเรื่องของสัตว์ตัวแทนบางครั้งเจ้าตัวแสบที่อยู่ดาวแมวเขาอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบวิญญาณแต่เขาเลือกที่จะส่งแมวแปลกหน้ามาหาเราในจังหวะที่เรากำลังแย่ที่สุดลูกหลานเคยเจอไหมแมวสีเดียวกับตัวเก่าลายเดียวกับตัวเก่าเป๊ะ
เดินเข้ามาในบ้านแล้วทำท่าทางเหมือนรู้จักเรามาเป็น10 ปีเดินไปนอนที่เดิมกินน้ำที่เดิมท่าทางขี้อ้อนเหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนยายจะบอกให้นะนั่นน่ะคือการฝากฝังของพี่ที่ล่วงลับไปแล้วเขาอาจจะกลัวว่าเราจะเหงากลัวว่าจะไม่มีใครคอยกวนใจเราเขาเลยส่งตัวแทนมาดูแลเราต่อเรื่องแบบนี้ในทางโบราณเขาถือว่าเป็นสิริมงคลนะลูกเพราะมันแสดงให้เห็นว่าความรักที่เราเคยให้นั้นมันยิ่งใหญ่จนเขาสัมผัสได้และอยากจะส่งต่อความรักนั้นไม่ให้สิ้นสุดลงไปแต่ลูกหลานเอ๋ยเรื่องราวความลับจากดาวแมวมันยังมีเรื่องที่น่าอัศจรรย์กว่าการเคลื่อนย้ายสิ่งของหรือการส่งตัวแทนมานะเพราะบางครั้งสัญญาณมันมาในรูปแบบของเทคโนโลยีหรือสิ่งของสมัยใหม่ที่ลูกหลานใช้กันอยู่นี่แหละไม่ว่าจะเป็นไฟที่กระพริบเองหรือเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในจังหวะแปลกๆสิ่งเหล่านี้มันกำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าเดิมกระแสไฟฟ้าที่สั่นไหวกับการทักทายผ่านแสงไฟในเรือนลูกหลานเคยสังเกตไหมจ๊ะเวลาที่เรานั่งอยู่เงียบๆในห้องแล้วจู่ๆหลอดไฟที่เคยนิ่งสนิทกลับกระพริบวิบวับขึ้นมาเสียดื้อหรือโคมไฟบางดวงที่ปิดสวิตช์ไปแล้วกลับมีแสงเรืองๆขึ้นมาแวบหนึ่งคนสมัยนี้อาจจะบอกว่าเป็นเพราะไฟตกหรือสายไฟหลวมแต่ยายจะบอกความลับอะไรให้ฟังนะในทางความเชื่อโบราณที่สอดคล้องกับเรื่องพลังงานท่านว่าดวงวิญญาณหรือขวัญของสิ่งมีชีวิตนั้นมีลักษณะเป็นพลังงานไฟฟ้าอย่างอ่อนๆโดยเฉพาะแมวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีไฟฟ้าสถิตในตัวสูงมากลูกหลานคงจำได้เวลาลูบหลังเขาในหน้าหนาวแล้วมีเสียงเปรี้ยๆนั่นแหละจ้ะพลังงานตรงนั้นมันไม่ได้หายไปไหนเมื่อเขาสิ้นอายุไขยายมีเรื่องเล่าจากหลานชายคนหนึ่งเขาเป็นคนสมัยใหม่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะเขาเลี้ยงแมวพันธุ์ต่างประเทศตัวหนึ่งขนฟูฟ่องเชียวแหละชื่อเจ้าเมฆนี้ชอบกระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังโทรทัศน์เครื่องเก่าเพราะมันอุ่นดีพอเจ้าเมฆจากไปหลานยายเขาก็เหงาซึมไปพักใหญ่อยู่มาวันหนึ่งเขานั่งทำงานอยู่ดึกสงัดจู่ๆเครื่องรับโทรทัศน์ที่ไม่ได้เสียบปลั๊กไว้กลับมีเสียงซ่าและมีแสงสว่างวาบขึ้นมาที่หน้าจอชั่วครู่หลานยายตกใจแทบตกเก้าอี้แต่พอมองไปที่หลังเครื่องโทรทัศน์เขากลับรู้สึกถึงความอุ่นที่ยังอบอวลอยู่ตรงนั้นเหมือนตอนที่เจ้าเมฆยังนั่งอยู่ไม่มีผิดคนโบราณท่านสอนยายเสมอว่ากระแสไฟฟ้าคือทางเดินของวิญญาณในสมัยก่อนเราใช้ตะเกียงน้ำมันลมที่พัดเปลวไฟให้ไหวทวนทิศทางลมนั่นคือการสื่อสารแต่พอมาถึงยุคของลูกหลานพลังงานเหล่านี้เขาก็เลือกที่จะสื่อสารผ่านสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนั่นคือแสงสว่างในบ้านการที่ไฟกระพริบในจังหวะที่เรากำลังคิดถึงเขาหรือในตอนที่เรากำลังเรียกชื่อเขาเบาๆนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกลูกแต่มันคือการที่เขากำลังใช้พลังงานที่มีอยู่พยายามปรับจูนความถี่ให้เข้ากับเราเพื่อจะบอกว่าหนูอยู่นี่นะยังมองดูยายทำกิจวัตรประจำวันอยู่เหมือนเดิมลองสังเกตดูนะลูกหลานวันไหนที่ใจเราสงบลองนั่งนิ่งๆในห้องที่มืดสลัวถ้าเห็นแสงสีนวลเล็กๆวูบวาบอยู่ที่มุมห้องหรือเห็นแสงสะท้อนจากกระจกที่ดูผิดแผกไปจากปกติให้รู้เถอะว่านั่นคือการปรากฏกายในรูปแบบของพลังงานบริสุทธิ์แมวเป็นสัตว์ที่รักอิสระเมื่อเขาไม่มีร่างกายที่หนักอึ้งคอยดึงรั้งไว้เขาสามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นกระแสแห่งแสงที่ว่องไวได้ดังใจนึกการสื่อสารแบบนี้มันช่างนุ่มนวลและไม่ทำให้เราตกใจกลัวจนเกินไปนักกุศโลบายหนึ่งที่คนรุ่นยายทำกันมาคือการจุดเทียนเรียกขวัญแต่ในใจของยายว่าความผูกพันนั่นแหละคือเชื้อไฟที่ดีที่สุดพลังงานไฟฟ้าในบ้านมันเซนซิทีฟต่ออารมณ์ความรู้สึกของเรานะลูกถ้าเราส่งความรักที่สว่างไสวออกไปเจ้าตัวแสบที่อยู่ดาวแมวเขาก็จะรับรู้ได้และบางครั้งเขาก็จะส่งสัญญาณตอบกลับมาผ่านเครื่องมือสื่อสารที่เราใช้อยู่บ่อยๆนั่นแหละบางคนเจอถึงขั้นว่ามีเสียงร้องเมี้ยวแทรกเข้ามาในสายโทรศัพท์หรือมีข้อความแปลกๆปรากฏขึ้นมาทั้งหมดนี้มันคือปาฏิหาริย์ของความผูกพันที่เทคโนโลยีก็ยังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้แต่ลูกหลานเอ๋ยแสงไฟที่สั่นไว้มันยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะเพราะยังมีสิ่งที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นในยุคที่ทุกคนมีดวงตาอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในมือลูกหลานรู้ไหมว่าบางครั้งกล้องถ่ายรูปที่ลูกหลานใช้บันทึกภาพความประทับใจนั่นแหละที่จะจับเอาสิ่งที่ตาเนื้อของเรามองข้ามไปได้
และนั่นจะนำไปสู่หลักฐานที่ทำให้เราต้องหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันใจเมื่อเห็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นภาพจำในเลนส์แก้วกับเงาที่กล้องจับได้แต่ตามองไม่เห็นขยับเข้ามาฟังใกล้ๆอีกสิลูกหลานยายจะเล่าเรื่องที่มันดูเหลือเชื่อแต่เกิดขึ้นจริงมานักต่อนักแล้วในยุคนี้ยุคที่ทุกคนมีกล้องติดตัวกันตลอดเวลาแล้วจู่ๆก็เจอสิ่งแปลกปลอมที่ดูคลับคล้ายคลับคลาเหลือเกินบางคนเห็นเป็นดวงไฟสีขาวนวลลอยอยู่ในตำแหน่งที่เขาเคยนั่งบางคนเห็นเป็นรอยพร่ามัวที่มีรูปร่างเหมือนหางแมวที่ขดม้วนหรือแม้แต่เห็นแววตาคู่หนึ่งสะท้อนแสงไฟอยู่ที่มุมมืดของรูปภาพในทางความเชื่อโบราณเรามักจะพูดถึงเงาตามตัวแต่ในทางสมัยใหม่เลนส์กล้องน่ะมันมีความละเอียดและรับช่วงคลื่นแสงได้กว้างกว่าตาของมนุษย์เรานะลูกตาคนเรามันถูกบดบังด้วยความเคยชินและความเชื่อที่ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่เครื่องจักรพวกนี้มันไม่มีอคติมันบันทึกทุกอย่างที่กระทบเข้ากับเซ็นเซอร์ของมันยายเคยเห็นรูปที่หลานสาวถ่ายเล่นในห้องครัวหลังจากเจ้าถุงทองแมวตัวเก่าของยายตายไปได้อาทิตย์เดียวในรูปนั้นชัดเจนมากลูกตรงข้างๆขาโต๊ะอาหารมีเงาจางๆสีส้มเหลืองขดตัวอยู่ท่าทางเหมือนเจ้าถุงทองตอนรอขอขนมไม่ผิดเลยการที่เขามาปรากฏในรูปถ่ายไม่ใช่ว่าเขาอยากจะทำให้เรากลัวนะลูกแต่มันคือการบันทึกร่องรอยของความคิดถึงเขาคงรู้แหละว่าลูกหลานชอบเปิดดูรูปภาพเขาเลยแอบมาแทรกตัวอยู่ในเฟรมภาพนั้นด้วยเพื่อจะเป็นที่ระลึกว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเสมอยายอยากให้ลูกหลานลองสังเกตดูนะเวลาถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ที่รับมาเลี้ยงหรือถ่ายภาพบรรยากาศในบ้านถ้าเห็นดวงกลมๆสีขาวลอยไปมาหรือที่เขาเรียกกันว่าออบนั่นแหละในสายตายายไม่ได้มองเป็นฝุ่นหรือความชื้นหรอกนะแต่มันคือดวงจิตที่บริสุทธิ์ที่ยังคงวนเวียนรักษาบ้านนอกจากรูปภาพแล้วยุคนี้ยังมีกล้องวงจรปิดที่ดูผ่านมือถือได้ใช่ไหมล่ะมีหลายคนเลยนะที่ส่งเรื่องมาเล่าให้ฟังว่ากล้องมันแจ้งเตือนว่ามีการเคลื่อนไหวในห้องที่ไม่มีใครอยู่พอกดเข้าไปดูกลับเห็นเพียงความว่างเปล่าแต่เซ็นเซอร์มันกลับทำงานเหมือนมีอะไรเดินผ่านไปมาอย่างสม่ำเสมอยายว่านั่นน่ะคือหลักฐานชั้นดีว่ากิจวัตรประจำวันของเจ้าตัวแสบเขายังไม่จบลงเขาอาจจะยังเดินไปตรวจชามน้ำเดินไปฝนเล็บที่โซฟาหรือกระโดดขึ้นไปส่องนกที่หน้าต่างเหมือนเดิมเพียงแต่กายภาพของเขาเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ผ่านเทคโนโลยีเท่านั้นลูกหลานเอ๋ยสิ่งเหล่านี้มันสอนให้เราเจริญสติได้ดีนักนะมันบอกเราว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงและความตายก็พรากได้เพียงร่างกายเท่านั้นแต่จิตวิญญาณและความทรงจำมันเป็นอมตะการที่เขามาปรากฏในกล้องในแสงไฟหรือในระบบเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆมันคือการย้ำเตือนใจเราว่าความรักน่ะมันมีอำนาจเหนือทุกสิ่งแม้แต่กฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่ว่าดับไปแล้วต้องสูญสิ้นก็ยังแพ้พ่ายกับสายใยที่เหนียวแน่นนี้พอยายพูดถึงเรื่องกล้องและแสงไฟแล้วมันทำให้ยายคิดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ลึกซึ้งกว่าการมองเห็นด้วยตาหรือผ่านเลนส์นั่นคือการสื่อสารผ่านธรรมชาติรอบตัวลูกหลานลองสังเกตดูสิว่าบางครั้งสภาพอากาศนกที่บินมาเกาะขอบหน้าต่างหรือแม้แต่ความเปลี่ยนแปลงของต้นไม้ใบหญ้าในบ้านมันช่างประจวบเหมาะกับจังหวะชีวิตเราเสียเหลือเกินราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจัดฉากให้เรารู้สึกอุ่นใจและนั่นจะเป็นสัญญาณต่อไปที่ยายจะเล่าให้ฟังซึ่งมันเกี่ยวพันกับกฎของธรรมชาติและวิถีของสัตว์โลกอย่างน่าอัศจรรย์ใจที่สุดนกสงสารและผีเสื้อนำทางเสียงทักทายจากสวงสวรรค์ลูกหลานเอ๋ยเคยสังเกตไหมว่าหลังจากเราสูญเสียเจ้าตัวแสบไปได้ไม่นานมักจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยแปลกๆแวะเวียนมาหาเราที่บ้านในจังหวะที่ประจวบเหมาะเหลือเกินบางครั้งก็นกสีสวยที่ไม่เคยเห็นมาก่อนบินมาเกาะที่ขอบหน้าต่างห้องนอนแล้วจ้องมองเข้ามาในตาเราเนิ่นนานเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างหรือบางทีก็เป็นผีเสื้อแสนสวยที่บินมาวนเวียนอยู่รอบตัวเราในวันที่เรากำลังนั่งเศร้าโศกความเสียใจอยู่ใต้ต้นไม้คนโบราณท่านสอนยายไว้ว่าดวงวิญญาณของสัตว์ที่บริสุทธิ์นั้นเมื่อเขาก้าวข้ามไปยังอีกมิติหนึ่งแล้วเขาสามารถสื่อสารผ่านจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติได้นกหรือผีเสื้อเหล่านี้เปรียบเสมือนสื่อกลางที่เจ้าตัวแสบเขาขอหยิบยืมร่างชั่วคราวเพื่อมาส่งข่าวบอกเจ้าของว่าหนูสบายดีแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วง
ยายจำได้แม่นเลยสมัยที่เจ้าสีนวลแมวตัวเก่งของยายจากไปยายเหงาจนไม่อยากทำอะไรนั่งเหม่อมองออกไปทางนอกชานทันใดนั่นเองมีนกกังเขนตัวหนึ่งบินมาเกาะที่พนักพิงเก้าอี้ที่เจ้าสีนวลชอบขึ้นไปนอนมันไม่ได้บินหนียายไปไหนเลยนะแต่มันกลับร้องเพลงจิบจิบจับจับด้วยท่วงทำนองที่สดใสเหมือนเสียงร้องอ้อนของเจ้าสีนวลไม่มีผิดในทางความเชื่อของไทยเรานกคือสัญลักษณ์ของการนำพาข่าวสารจากสวรรค์ส่วนผีเสื้อคือตัวแทนของดวงวิญญาณที่หลุดพ้นจากความทุกข์การที่นกตัวหนึ่งจะกล้าเข้ามาใกล้คนขนาดนั้นโดยไม่มีท่าทีหวาดกลัวมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าหรอกลูกแต่มันคือพลังงานบางอย่างที่ดึงดูดกันไว้พลังงานความรักจากดาวแมวที่ส่งผ่านความนุ่มนวลของขนปีกและสีสันของปีกผีเสื้อมาเพื่อโอบกอดหัวใจคนที่ยังอยู่ลูกหลานลองนึกดูสิในวันที่หัวใจเราหนักอึ้งเหมือนแบกหินเอาไว้แล้วอยู่ดีๆมีนกตัวเล็กๆมาเอียงคอมองเรามันเหมือนเป็นการสะกิดให้เราตื่นจากภวังค์ความเศร้าใช่ไหมล่ะนั่นแหละคือกุศโลบายที่งดงามที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้เราบางครั้งเจ้าตัวแสบเขาอาจจะรู้ว่าเราไม่กล้าเปิดใจรับแมวตัวใหม่ในตอนนี้เขาเลยขอให้นกหรือผีเสื้อมาทำหน้าที่แทนไปก่อนเป็นการปลอบโยนที่เบาบางแต่ทรงพลังเหลือเกินสมัยก่อนยายเคยเห็นคุณทวดท่านนั่งคุยกับตั๊กแตนสีเขียวสดที่มาเกาะบนมือท่านบอกว่านั่นคือเจ้าเหมียวที่ตายไปแวะมาบอกลาเพราะวันนั้นเป็นวันพระใหญ่การเชื่อมโยงนี้มันทำให้คนรุ่นก่อนไม่รู้สึกว่าการตายคือการจากลาที่ถาวรแต่มันคือการเปลี่ยนรูปทรงของความรักไปสู่สิ่งอื่นที่กว้างใหญ่กว่าเดิมการสังเกตสิ่งรอบตัวแบบนี้จะช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่าโลกนี้ไม่ได้มีเราอยู่เพียงลำพังและความผูกพันนั้นมันซึมลึกไปในทุกอนูของอากาศและใบไม้ใบหญ้าจงจำไว้นะลูกเมื่อไหร่ที่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาทำท่าทางแปลกๆหรือมาหาในจังหวะที่ใจเรากำลังคิดถึงเขาพอดีให้ยิ้มรับด้วยความเมตตาเถอะนะอย่าไปไล่ไปขว้างปาเขาเพราะอาจจะเป็นเพียงหน้าต่างบานเดียวที่เจ้าตัวแสบเขาจะใช้มองกลับมาหาเราได้ในยามที่เขาไปอยู่ในที่ที่ไกลแสนไกลแล้วแต่ลูกหลานรู้ไหมนอกจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้แล้วยังมีร่องรอยที่จับต้องได้มากกว่านั้นร่องรอยที่เขาจงใจทิ้งไว้ในมุมที่เราคาดไม่ถึงเพื่อเป็นหลักฐานว่าเขาเคยมีตัวตนอยู่ตรงนี้และเขายังไม่เคยจากไปไหนไกลเลยหนวดนำโชคและเส้นขนแห่งความทรงจำสิ่งของที่ปรากฏกายในยามวิกาลจากนกที่บินมาส่งข่าวบนขอบหน้าต่างสิ่งถัดมาที่ยายอยากให้ลูกหลานลองก้มมองดูที่พื้นบ้านหรือซอกมุมต่างๆให้ดีๆนะจ๊ะสัญญาณนี้มันช่างอัศจรรย์นักนั่นก็คือร่องรอยทางกายภาพที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นมาทั้งที่เราทำความสะอาดบ้านไปหมดแล้วนั่นเองเคยไหมลูกสากหลังเขาเสียไปหลายเดือนเราถูบ้านทุกวันดูดฝุ่นทุกซอกทุกมุมจนมั่นใจว่าไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่แล้วแต่เช้าวันหนึ่งเรากลับพบหนวดแมวสีขาวสะอาดวางเด่นอยู่บนโต๊ะทำงานหรือเจอเส้นขนกระจุกเล็กๆของเขาติดอยู่ที่ปลายถุงเท้าที่เราเพิ่งหยิบออกมาจากตู้ในความเชื่อโบราณหนวดแมวถือเป็นของทนสิทธิ์หรือของขลังที่มีพลังในตัวนะลูกท่านว่ามันคือสายอากาศที่ใช้รับสัมผัสวิญญาณเมื่อเขาจากไปแล้วการที่หนวดของเขามาปรากฏให้เห็นในที่ที่เราใช้ชีวิตบ่อยที่สุดมันไม่ใช่เรื่องของฝุ่นละอองที่ลมพัดมาหรอกแต่มันคือการมอบของขวัญครั้งสุดท้ายเขาอยากให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้หายไปในความว่างเปล่าหนวดแมวเพียงเส้นเดียวสามารถเยียวยาหัวใจที่แตกสลายได้มากกว่าคำปลอบโยนเหมือนคำเสียอีกเพราะมันคือส่วนหนึ่งของร่างกายเขาที่เขาทิ้งไว้ให้เราดูต่างหน้ายายมีเรื่องเล่าของเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาเสียแมวรักไปนานเป็นปีจนเริ่มทำใจได้แล้ววันหนึ่งเขากำลังจะย้ายตู้เสื้อผ้าไม้หลังเก่าพอเลื่อนโต๊ะออกเท่านั้นแหละเขาเจอปลอกคอที่เคยหายไปตั้งแต่วันที่แมวตายว่างอยู่ตรงกลางพื้นที่ที่ว่างเปล่านั้นอย่างเป็นระเบียบทั้งที่ตอนหาตอนแรกพลิกแผ่นดินหาก็ไม่เจอเรื่องแบบนี้มันน่าแปลกใจนะลูกหลานเรากับว่าเมื่อถึงเวลาที่ใจเราพร้อมจะรับความจริงหรือในวันที่เราต้องการกำลังใจเป็นพิเศษเขาจะปล่อยร่องรอยเหล่านี้ออกมาให้เราเห็นเองร่องรอยเหล่านี้มันทำงานกับจิตใจเราอย่างลึกซึ้งนะลูกหลานมันเป็นเครื่องยืนยันว่าความผูกพันไม่ได้จบลงที่เชิงตะกอนหรือการฝังร่างแต่มันยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตามกาลเวลา
หนวดแมวหรือเส้นขนที่พบในจังหวะที่เหมาะสมมันคือการสื่อสารที่บอกว่าฉันยังอยู่ดูแลบ้านหลังนี้อยู่นะพลังงานความทรงจำมันจะคอยเตือนให้เรานึกถึงวันคืนที่แสนสุขให้เรายิ้มได้เมื่อนึกถึงวีรกรรมความแสบของเขามากกว่าจะมาร้องไห้เสียใจกับการจากไปคนโบราณท่านให้เก็บหนวดแมวที่พบโดยบังเอิญไว้ในผอบเล็กๆหรือใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพราะเชื่อจะช่วยเรียกทรัพย์และคุ้มครองภัยแต่ในแง่ของจิตใจใหญ่ว่ามันคือสมอเรือที่คอยดึงใจเราไม่ให้จมลงไปในห้วงของความทุกข์ระทมเมื่อไหร่ที่เห็นร่องรอยเหล่านี้ให้หยิบขึ้นมาพิจารณาด้วยความรักนะลูกสัมผัสถึงความนุ่มนวลที่เคยมีแล้วบอกเขาไปว่าเราได้รับของขวัญจากเขาแล้วแต่ลูกหลานเอ๋ยร่องรอยที่พื้นหรือสิ่งของที่หายไปแล้วกลับคืนมามันยังเป็นเพียงสัญญาณที่สงบนิ่งนะเพราะในบางครั้งเจ้าตัวแสบจากดาวแมวเขาก็อยากจะส่งเสียงให้เราได้ยินชัดๆกว่านั้นเป็นเสียงที่ไม่ได้มาจากลำคอของนกแต่เป็นเสียงเรียกขานที่คุ้นหูในบรรยากาศที่เงียบสงัดที่สุดและเสียงนั้นเองจะนำพาเราไปสู่ความลับที่ว่าทำไมดวงวิญญาณของสัตว์ถึงมักจะเลือกเวลาเที่ยงคืนหรือเช้ามืดในการมาทักทายเราเสียงครางครืดในความเงียบและลมหายใจที่ไร้ร่างพอดึกสงัดลมพัดยอดไม้ไหวๆเสียงจิ้งหรีดที่เคยดังระงมก็เริ่มเงียบลงลูกหลานเคยไหมในจังหวะที่กำลังจะเคลิ้มหลับหรือนั่งอ่านหนังสือเงียบๆอยู่คนเดียวจู่ๆก็ได้ยินเสียงครืดครืดเป็นเสียงครางในลำคอที่แมวชอบทำเวลาเขามีความสุขนะลูกเสียงนั้นมันดังแว่วมาข้างหูชัดเจนเสียจนเราต้องหันไปมองแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าและแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างคนโบราณท่านสอนยายไว้ว่าเสียงคลางของแมวคือเสียงแห่งความเมตตาเมื่อเขาจากไปเป็นดวงจิตพลังงานที่เขาสื่อสารได้ง่ายที่สุดคือการสั่นสะเทือนในอากาศการที่ลูกหลานได้ยินเสียงคลางหรือเสียงลมหายใจฟึดฟาดจางๆในความมืดมันคือการที่เขาพยายามจะบอกว่าหนูยังสุขสบายดีและหนูยังรักคุณเหมือนเดิมนะเสียงพวกนี้มักจะมาในช่วงเวลารอยต่อของมิติคือช่วงเที่ยงคืนถึงตี 3ซึ่งเป็นเวลาที่จิตของมนุษย์เราสงบที่สุดและเปิดรับสัมผัสที่ละเอียดอ่อนได้ดีที่สุดยายจำได้ว่าช่วงที่เจ้าสีนวลจากไปใหม่ๆยายมักจะได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆเดินวนเวียนอยู่บนเตียงไม้ของยายเสียงไม้มันลั่นเอียดเอียดตามจังหวะการก้าวเดินที่คุ้นเคยยายไม่ได้รู้สึกกลัวเลยลูกแต่มันกลับทำให้ยายรู้สึกเหมือนมีเพื่อนร่วมห้องที่แสนดีคอยดูแลอยู่ใกล้ๆความเชื่อของคนไทยเราแต่เก่าก่อนท่านว่าสัตว์เลี้ยงที่รักเจ้าของมากๆขวัญของเขาจะยังไม่ไปไหนจนกว่าจะแน่ใจว่าเจ้าของเลิกโศกเศร้าเสียงที่เขาทำให้เราได้ยินคือการปลอบประโลมในรูปแบบของจิตวิญญาณลูกหลานลองสังเกตดูเถอะนะถ้าวันไหนใจเราฟุ้งซ่านหรือร้องไห้หนักๆเพราะคิดถึงเขาแล้วอยู่ๆบ้านที่เคยเงียบเหงากลับมีเสียงเรียกเมี้ยวสั้นๆดังมาจากมุมมืดหรือเสียงขูดผนังเบาๆตรงที่เขาเคยชอบไปนั่งเล่นนั่นแหละคือเขาพยายามจะดึงสติเรากลับมาเขาไม่อยากให้เราจมอยู่กับความทุกข์พลังงานของเสียงเหล่านี้มันมีความถี่ที่พิเศษนะลูกมันจะเข้าไปสั่นสะเทือนถึงหัวใจทำให้เรารู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกสมัยยายยังเป็นเด็กยายเคยเห็นคุณยายทวดนั่งเทศให้ความว่างเปล่าฟังท่านบอกว่าเจ้าแมวตัวโปรดมานั่งรอฟังธรรมเหมือนตอนมันยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ยินเสียงมันขานรับเป็นระยะเรื่องแบบนี้ถ้าใครไม่เจอกับตัวก็คงว่ายายเพ้อเจ้อแต่สำหรับคนที่มีใจผูกพันกันจริงๆเสียงเหล่านั้นมันคือความจริงที่ยิ่งกว่าความจริงเสียอีกนะลูกหลานมันคือสัจธรรมที่บอกว่ากายแตกดับไปแต่ใจยังสื่อถึงกันได้เสมอแต่อย่าเพิ่งคิดว่าเขาจะสื่อสารแค่ทางเสียงนะเพราะในบางครั้งเจ้าตัวแสบจากดาวแมวเขาก็อยากจะให้เราเห็นอะไรที่มันชัดเจนกว่าเดิมแต่เขาจะไม่มาให้เห็นเป็นตัวตนตรงๆหรอกลูกเขาจะเลือกใช้สื่อกลางที่เรามองข้ามไปทุกวันอย่างเช่นกระจกเงาหรือเงาสะท้อนในน้ำซึ่งสิ่งนี้แหละที่ยายจะเล่าให้ฟังในลำดับถัดไปว่าทำไมบางครั้งเราถึงเห็นเงาที่เลือนรางในกระจกทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ลูกหลานเอ๋ยเค
ยไหมเวลาเดินผ่านกระจกเงาบานใหญ่ในบ้านหรือมองลงไปในชามน้ำที่วางทิ้งไว้แล้วเห็นเงาตะคุ่มวูบผ่านไปไวๆหรือเห็นเป็นรูปร่างของแมวขดตัวอยู่ในมุมกระจกทั้งที่พอกระพริบตาแล้วมองอีกทีทุกอย่างก็เลือนหายไปเหลือเพียงเงาของตัวเราเองนี่แหละคือสัญญาณที่เริ่มจะเข้มข้นขึ้นของการสื่อสารจากดวงวิญญาณสัตว์เลี้ยงที่ยังผูกพันในวิชาความรู้โบราณกระจกเงาไม่ได้เป็นแค่เครื่องใช้สำหรับส่องหน้าหรอกนะลูกแต่มันคือหน้าต่างระหว่างมิติมันสามารถสะท้อนสิ่งที่ตาเนื้อของเรามองไม่เห็นได้เพราะแสงที่ตกกระทบกระจกมันมีความไวและความถี่ที่ต่างกับการมองด้วยตาเปล่าตรงๆเจ้าตัวแสบเขารู้จุดนี้ดีลูกบางทีเขาอยากให้เราเห็นว่าเขายังแข็งแรงดีนะเขายังวิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะเขาก็จะแอบมาปรากฏกายเลือนลางในเงาสะท้อนเหล่านั้นยายมีกระจกไม้สักบานหนึ่งที่ตกทอดมาจากแม่ยายตั้งมันไว้ที่หน้าห้องนอนวันหนึ่งหลังจากเจ้าสีนวลจากไปยายกำลังหวีผมอยู่ดีๆในเงากระจกนั้นยายเห็นเงาสีนวลนั่งจ้องยายอยู่บนเตียงด้านหลังชัดเจนมากรูปร่างของมันหูที่ตั้งชันและหางที่ม้วนเป็นรูปก้นหอยมันคือเจ้าสีนวลไม่ผิดเพี้ยนยายตกใจจนเกือบทำหวีหล่นแต่พอหันกลับไปมองที่เตียงจริงๆกลับไม่มีอะไรเลยมีเพียงความว่างเปล่าและแสงแดดยามเย็นที่สาดส่องลงมาเท่านั้นเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้นะว่ามิติที่เขาอยู่น่ะมันซ้อนทับอยู่กับเรานี่แหละเพียงแต่ความถี่ของร่างกายเขามันเบาบางจนเรามองเห็นไม่ได้ในสภาวะปกติกระจกเงาหรือผิวน้ำที่นิ่งสงบจึงทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวรับสัญญาณที่ช่วยให้พลังงานของเขาปรากฏเป็นภาพได้ชั่วครู่ชั่วคราวลูกหลานลองสังเกตดูสิเวลาที่เราล้างชามน้ำให้เขาแม้เขาจะจากไปแล้วบางครั้งบนผิวน้ำอาจจะมีรอยกระเพื่อมเล็กๆทั้งที่ไม่มีลมพัดหรือเห็นเงาของเขาสะท้อนอยู่ในน้ำนั้นการที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องหวาดกลัวหรือคิดว่าเป็นเรื่องอัปมงคลนะลูกหลานในทางกลับกันมันคือความเมตตาของเขาที่อยากจะให้เราคลายความคิดถึงการเห็นภาพสะท้อนเหล่านี้คือการยืนยันว่าดวงจิตยังคงอารักขาเขาไม่ได้จากไปไหนไกลเลยเขายังคงวนเวียนทำหน้าที่ของเขาอยู่เพียงแต่เปลี่ยนจากกายเนื้อมาเป็นกายละเอียดที่มองเห็นได้ผ่านเงาสะท้อนเท่านั้นเองอยากจะบอกลูกหลานว่าถ้าวันไหนเห็นเงาในกระจกแบบนั้นให้ยิ้มตอบเขาไปนะลูกอย่าไปวิ่งหนีหรือทำท่าหวาดกลัวเพราะถ้าเขารู้ว่าเขาทำให้เรากลัวเขาจะยิ่งถอยห่างออกไปและเสียใจที่ทำให้เราตื่นตระหนกจงรับรู้ด้วยใจที่สงบว่านั่นคือเพื่อนญาติที่กลับมาเยี่ยมเยียนการมีอยู่ของเขาในรูปแบบนี้มันงดงามและบริสุทธิ์ยิ่งนักแต่ลูกหลานเอ๋ยนอกจากการเห็นผ่านกระจกและเงาสะท้อนแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งและส่งผลต่อความรู้สึกของเราอย่างรุนแรงนั่นคือเรื่องของกลิ่นที่จู่ๆก็ลอยมาแตะจมูกทั้งที่ไม่มีที่มาที่ไปกลิ่นที่จำเพาะเจาะจงเหลือเกินจนทำให้ความทรงจำทุกอย่างพรั่งพรูออกมาเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานและนั่นคือสิ่งที่ยายจะพาไปถอดรหัสในตอนต่อไปว่าทำไมกลิ่นถึงเป็นสื่อกลางที่ทรงพลังที่สุดในการสื่อสารจากดาวแมวกลิ่นอายที่หวนคืนและสายลมที่หอบเอาความคิดถึงมาส่งในวันที่บ้านเงียบสงัดหรือในขณะที่เรากำลังนั่งเหม่อลอยอยู่ตรงมุมโปรดจู่ๆก็มีกลิ่นหนึ่งลอยมาแตะจมูกอย่างแรงกลิ่นนั้นมันไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ในสวนไม่ใช่กลิ่นกับข้าวที่ยายกำลังทำแต่มันคือกลิ่นที่จำเพาะเจาะจงเหลือเกินสำหรับเจ้าตัวแสบที่จากไปบางตัวมีกลิ่นเหมือนแดดอุ่นๆที่ติดมากับขนเวลาเขาไปนอนกลิ้งกลางแจ้งบางตัวมีกลิ่นเหมือนแป้งเด็กจางๆที่เราชอบโรยให้หรือแม้แต่กลิ่นสาบจางๆที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของเขาในความเชื่อโบราณของไทยเราท่านว่ากลิ่นคือสื่อกลางของจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดนะลูกเพราะจมูกเป็นประสาทสัมผัสที่เชื่อมต่อกับความทรงจำส่วนลึกในหัวใจเราโดยตรงเมื่อดวงจิตของเจ้าเหมียวเขาอยากจะบอกว่าเขาแวะมาเยี่ยมเขาจะใช้พลังงานส่วนหนึ่งแปลงเป็นโมเลกุลของกลิ่นที่เรารู้จักดีที่สุดเพื่อกระตุ้นให้เรานึกถึงเขายายจำได้แม่นเลยสมัยที่เจ้าถุงเงินแมวสีสวัสดตัวเก่าของยายตายไปยายเหงาจนไม่อยากกินข้าวปลา
แต่วันหนึ่งยายเดินผ่านตะกร้าผ้าเก่ากลิ่นของเจ้าถุงเงินลอยมาปะทะหน้าจนยายต้องชะงักมันหอมเหมือนกลิ่นหญ้าแห้งผสมกับความอบอุ่นที่ยายเคยซุกหน้าลงไปกอดการที่กลิ่นเหล่านี้ลอยมาในที่ที่ไม่มีต้นสายปลายเหตุเช่นในห้องแอร์ที่ปิดมิดชิดหรือในวันที่ลมสงบนิ่งนั่นแหละคือสัญญาณที่บอกว่าเขากำลังเดินวนเวียนอยู่รอบตัวเราลูกหลานเอ๋ยเขาไม่ได้อยากให้เราเศร้าหรอกนะแต่เขาอยากให้เรารู้ว่าความรักที่เคยมีให้กันมันยังอบอวลอยู่ในบ้านหลังนี้กลิ่นนั้นเปรียบเสมือนอ้อมกอดที่มองไม่เห็นมันช่วยเยียวยาหัวใจที่แตกสลายให้ค่อยๆสมานกันได้ด้วยความสุขจางๆที่แฝงมากับความคำนึงลูกหลานลองสังเกตดูนะจ๊ะเวลาที่ได้กลิ่นแบบนั้นอย่าพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์จนเกินไปนักเลยบางครั้งการปล่อยให้หัวใจได้สัมผัสกับความรู้สึกนั้นมันก็เพียงพอแล้วกลิ่นของเขามันจะมาเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเหมือนจะทักทายว่าหนูอยู่นี่นะยายแล้วมันก็จะจางหายไปในอากาศทิ้งไว้เพียงความรู้สึกอิ่มเอมใจการสื่อสารแบบนี้มันช่างนุ่มนวลและเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่ดวงจิตเล็กๆดวงหนึ่งจะทำเพื่อคนที่เขารักได้กุศโลบายหนึ่งที่คนรุ่นใหญ่ชอบทำคือการเก็บของใช้ที่มีกลิ่นของเขาไว้ให้นานที่สุดแต่พอวันหนึ่งที่กลิ่นจริงจางไปแล้วการที่กลิ่นเดิมหวนกลับมาเองนั่นแหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริงมันบอกเราว่าสายใยแห่งความผูกพันน่ะมันไม่ได้ถูกตัดขาดไปตามกาลเวลาเลยแต่มันกลับยิ่งชัดเจนขึ้นในยามที่ใจเรานิ่งพอจะรับรู้ถึงความละเอียดอ่อนของโลกวิญญาณและเมื่อกลิ่นนำพาเรากลับไปหาเขาแล้วสิ่งต่อไปที่มักจะตามมาคือความสงสัยว่านอกจากกลิ่นแล้วเขายังทำอะไรได้อีกไหมนะในโลกที่มองไม่เห็นนี้ปรากฏการณ์ในสวนหลังบ้านและนกส่งสารจากฟากฟ้าคนโบราณท่านสอนยายไว้ว่าดวงวิญญาณของสัตว์ที่บริสุทธิ์เขามักจะสื่อสารผ่านสัตว์นำสารเหล่านี้จ้ะนกผีเสื้อหรือแม้แต่ตั๊กแตนตัวเขียวๆบางครั้งเขาก็คือร่างจำแรงที่ดวงจิตของเจ้าตัวแสบส่งมาทักทายยายเคยเห็นมากับตาวันที่ยายฝังจัดสำลีไว้ใต้ต้นมะม่วงยายนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวทันใดนั้นมีผีเสื้อปีกสีขาวนวลเหมือนสีขนของมันเป๊ะบินมาเตาะที่ไหล่ยายแล้วขยับปีกช้าๆอยู่นาน2 นานยายรู้สึกได้ทันทีว่ามันคือเจ้าสำลีที่มาบอกลาเป็นครั้งสุดท้ายการสังเกตสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ใจที่ละเอียดอ่อนนะลูกหลานถ้าเรามองด้วยความรีบเร่งเราก็เห็นแค่นกแค่มดไปตามเรื่องแต่ถ้าเรามองด้วยใจที่กอบด้วยความรักเราจะเห็นความผิดปกติที่แสนอบอุ่นเช่นนกตัวนั้นมันไม่กลัวคนเลยมันเอียงคอมองเราเหมือนที่เจ้าแมวตัวแสบเคยทำหรือมันส่งเสียงร้องในท่วงทำนองที่ดูเหมือนจะพยายามสื่อความหมายบางอย่างสิ่งเหล่านี้แหละคือการสื่อสารข้ามสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยพลังแห่งความคิดถึงในตำราโบราณยังบอกอีกว่าสภาพอากาศในบ้านก็เป็นสัญญาณได้นะลูกวันไหนที่ลูกหลานรู้สึกว่าบรรยากาศในห้องมันอุ่นวาบขึ้นมาอย่างประหลาดทั้งที่อากาศข้างนอกเย็นหรือเห็นแสงแดดที่ตกกระทบพื้นบ้านเป็นรูปร่างที่ชวนให้นึกถึงท่าทางการนอนของเขาให้รู้เถอะว่านั่นคือพลังงานที่เขาทิ้งไว้เพื่อสร้างความสบายใจให้กับเราสัญญาณจากธรรมชาติเหล่านี้มันเงียบเชียบแต่ทรงพลังเพราะมันบอกเราว่าเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่กว้างใหญ่ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ลืมที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนโลกใบเล็กที่เขาเคยอยู่อาศัยยายอยากให้ลูกหลานลองหมั่นสังเกตพฤติกรรมของสัตว์อื่นๆในบ้านด้วยนะจ๊ะถ้ามีแมวตัวอื่นอยู่แล้วเขาจู่ๆก็ลุกขึ้นมาเดินตามอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นหรือจ้องมองไปที่ความว่างเปล่าแล้วส่งเสียงร้องทักทายนั่นแหละคือพยานปากเอกเลยว่าเจ้าตัวแสบจากดาวแมวเขากลับมาวิ่งเล่นในบ้านแล้วพลังงานของสัตว์ด้วยกันเขาสื่อสารกันได้ไวกว่าคนเราเยอะลูกหลานเอ๋ยเขาเห็นในสิ่งที่ตามนุษย์มองข้ามแล้วเขาเข้าถึงสิ่งที่วิทยาศาสตร์อาจจะยังหาคำตอบไม่ได้แต่ลูกหลานรู้ไหมยิ่งเราพยายามมองหาสัญญาณมากเท่าไหร่บางครั้งใจเราก็ยิ่งเหนื่อยล้าไปกับการค้นหาความจริงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศจนบางครั้งเราลืมที่จะดูแลตัวเองและจัดการกับพื้นที่ที่เคยมีเขาอยู่ความเศร้าที่เกาะกินใจมันอาจจะทำให้เรามองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไปนั่นคือการเปลี่ยนความโศกเศร้าให้กลายเป็นพลังงานที่งดงามในการใช้ชีวิตต่อไปซึ่งในตอนหน้าที่ยายจะเล่าให้ฟังมันคือเรื่องของการเยียวยาแผลใจและการจัดเตรียมบ้านเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขายังคงเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเสมอนิมิตแห่งความฝันและการบอกลาในห้วงนิทราในยามที่ราตรีมาเยือนเมื่อโลกทั้งใบตกอยู่ในความมืดและลูกหลานล้มตัวลงนอนนั่นแหละ
คือช่วงเวลาที่ม่านกั้นระหว่างโลกของคนและโลกของดวงวิญญาณมันบางลงที่สุดลูกหลานเอ๋ยสัญญาณสุดท้ายที่ชัดเจนและกินใจที่สุดก็คือการมาปรากฏกายในความฝันนั่นเองหลายคนอาจจะบอกว่าความฝันก็คือความฝันคือสิ่งที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเพราะความโหยหาแต่สำหรับคนที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาจะรู้ดีว่าความฝันที่เจ้าตัวแสบมาหามันมีรสชาติที่ต่างออกไปจากความฝันปกติอย่างสิ้นเชิงยายจำได้ดีเลยหลังจากที่เจ้าบุญรอดจากไปได้ไม่นานมีคืนหนึ่งยายฝันว่ายายนั่งอยู่ที่ชานบ้านหลังเก่าหลังนี้แหละบรรยากาศในฝันมันช่างสว่างไสวอบอุ่นเหมือนแดดตอนเช้าที่ไม่มีวันร้อนในความฝันนั้นยายเห็นเจ้าบุญรอดเดินนวยนาฏออกมาจากกอไผ่หลังบ้านแต่มันไม่ใช่เจ้าบุญรอดในสภาพที่แก่ชราหรือเจ็บป่วยก่อนตายนะลูกมันคือเจ้าบุญรอดในวัยหนุ่มที่ขนสีสวาดเป็นมันวาวดวงตาสีเหลืองอำพันเป็นประกายสดใสมันเดินเข้าหาทอดตัวลงนอนหงายให้ยายเกาพุงเหมือนที่เคยทำในความฝันนั้นยายสัมผัสได้ถึงความนุ่มของขนมันจริงๆกลิ่นอายแดดที่ติดตัวมันชัดเจนจนยายสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับรอยยิ้มและคราบน้ำตาแต่มันไม่ใช่คราบน้ำตาแห่งความเศร้าหรอกนะลูกมันคือน้ำตาแห่งความปิติเพราะในฝันนั้นมันไม่ได้พูดอะไรกับยายหรอกแต่มันสื่อสารผ่านแววตาว่าหนูสบายดีแล้วนะยายไม่ต้องเป็นห่วงหนูแล้วนี่แหละคือสิ่งที่คนโบราณท่านเรียกว่าการมาบอกลาของขวัญสัตว์ถ้าลูกหลานเคยฝันเห็นเขาในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงวิ่งเล่นอย่างมีความสุขในสถานที่ที่สวยงามนั่นคือสัญญาณที่ดีที่สุดเลยลูกเขาต้องการมาบอกให้เรารู้ว่าเขาเดินทางถึงดาวแมวหรือภพภูมิที่เขาสบายตัวสบายใจแล้วความฝันแบบนี้มักจะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งหลังจากเขาจากไปเพื่อให้เราคลายความกังวลใจเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเรายังเศร้าหมองพลังงานความทุกข์ของเรามันจะฉุดรั้งให้เขากังวลจนเดินไปข้างหน้าได้ไม่เต็มที่กุศโลบายของความฝันนี้มันอัศจรรย์นักนะในทางจิตใจมันคือการที่จิตใต้สำนึกของเราอนุญาตให้กระบวนการลาจากมันสมบูรณ์แต่ในทางจิตวิญญาณใหญ่เชื่อมั่นว่ามันคือการที่ดวงจิตของเขาสื่อสารกับเราในคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ที่สุดใหญ่อยากบอกลูกหลานว่าถ้าตื่นมาแล้วจำฝันนั้นได้แม่นยำให้บันทึกความรู้สึกนั้นไว้ในใจนะลูกอย่าไปสงสัยว่าจริงไหมเพราะความรู้สึกที่อิ่มเอมใจตอนตื่นมานั่นแหละคือคำตอบที่จริงแท้ที่สุดแล้วการมาเข้าฝันของแมวน่ะเขามักจะมาในจังหวะที่เราเริ่มทำใจได้บ้างแล้วหรือในวันที่เราเผลอหลับไปพร้อมกับความคิดที่อยากจะขอโทษเขาในเรื่องบางเรื่องที่ติดค้างใจเขาจะมาเพื่อบอกว่าอโหสิกรรมนะทุกอย่างจบสิ้นด้วยดีแล้วลองสังเกตดูสิลูกวันไหนที่ตื่นมาแล้วรู้สึกโล่งใจอย่างประหลาดเหมือนยกภูเขาออกจากอกนั่นแหละคือของขวัญชิ้นสุดท้ายที่เขามอบให้เราก่อนจะออกเดินทางไกลแต่ลูกหลานเอ๋ยนอกจากความฝันแล้วการจัดการกับความรู้สึกของเราในโลกความเป็นจริงก็สำคัญไม่แพ้กันนะเพราะความทรงจำที่ยังวนเวียนอยู่นั้นบางครั้งมันก็มาพร้อมกับร่องรอยของสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มั่นใจว่ามีอยู่จริงโดยเฉพาะเรื่องของกลิ่นที่ตกค้างในบ้านซึ่งบางครั้งมันก็นำพามาซึ่งความเศร้าส้อยหากเราไม่รู้วิธีจัดการให้อากาศในบ้านนั้นบริสุทธิ์และสดใสพอที่จะต้อนรับความทรงจำใหม่ๆการเยียวยาบรรยากาศในเรือนและการจัดบ้านเพื่อใจที่สดใสเมื่อความฝันมาเยือนและผ่านไปสิ่งที่ทิ้งไว้คือความจริงที่บ้านยังคงเดิมแต่อากาศภายในบ้านนี่สิลูกหลานเอ๋ยบางครั้งความเงียบเหงาก็มาพร้อมกับกลิ่นอับของความทรงจำหรือร่องรอยของฝุ่นละอองที่สะสมอยู่ในมุมที่เจ้าตัวแสบเคยนอนการที่เราจะสื่อสารกับเขาได้ดีใจเราต้องใสและบ้านเราก็ต้องสะอาดบริสุทธิ์ด้วยนะลูกยายจะบอกความลับอย่างหนึ่งคนสมัยก่อนเวลาสัตว์เลี้ยงตายเขาจะปัดกวาดเช็ดถูบ้านขนาดใหญ่ไม่ใช่เพื่อไล่ดวงวิญญาณนะลูกแต่เพื่อให้อากาศมันถ่ายเทให้พลังงานใหม่ๆเข้ามาแทนที่ความโศกเศร้าพอยายพูดถึงเรื่องนี้ยายก็นึกถึงหลานสาวคนหนึ่งที่เสียแมวไปเหมือนกัน
บ้านเขานี่มีแต่รอยขนแมวและกลิ่นที่ค้างอยู่ในพรมจนเขาจามไม่หยุดแถมยิ่งได้กลิ่นเขาก็ยิ่งร้องไห้ยายเลยบอกเขาว่าลูกเอ๋ยความรักน่ะเก็บไว้ในใจได้แต่สุขภาพเราก็ต้องดูแลนะการที่มีเครื่องฟอกอากาศบริสุทธิ์ที่สามารถดักจับละอองเกสรและขนสัตว์ขนาดเล็กได้ดีจะช่วยให้บ้านของลูกหลานกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสินค้าแบบนี้แหละลูกที่ยายอยากจะบอกว่ามันช่วยแก้ปัญหาได้จริงเพราะเวลาที่เราเสียใจปอดเราต้องการอากาศที่สะอาดที่สุดเพื่อหายใจเข้าลึกๆเรียกสติเครื่องที่มีไส้กรองละเอียดและช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้หมดจดจะช่วยให้กลิ่นอายความโศกเศร้าที่ปนมากับความอับชื้นนั้นจางหายไปเหลือไว้เพียงอากาศที่บริสุทธิ์เหมือนลมพัดผ่านชายทุ่งในตอนเช้าเมื่ออากาศในบ้านดีขึ้นใจคนในบ้านก็สว่างขึ้นตามไปด้วยนะลูกการดูแลบ้านให้สะอาดไร้กลิ่นรบกวนน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะลืมเขานะแต่มันคือการทำความสะอาดวิหารแห่งความทรงจำให้พร้อมสำหรับการระลึกถึงเขาด้วยความสุขแทนที่จะระลึกถึงเขาด้วยอาการแพ้ฝุ่นหรือคราบน้ำตายายสังเกตว่าลูกหลานสมัยนี้ชอบใช้ชีวิตในห้องปิดถ้ามีนวัตกรรมที่ช่วยทำให้อากาศหมุนเวียนและกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้อย่างอ่อนโยนมันจะช่วยให้บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งในบ้านเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวลูกหลานจะสามารถนั่งระลึกถึงเจ้าตัวแสบได้นานๆโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดใจหรือระคายเคืองจมูกเมื่อบ้านเราสะอาดและอากาศบริสุทธิ์แล้วลูกหลานจะพบว่าสัญญาณต่างๆที่ยายเล่ามาทั้งหมด15ตอนนั้นมันจะปรากฏชัดขึ้นเองตามธรรมชาติเพราะไม่มีสิ่งสกปรกหรือความวุ่นวายมาบดบังประสาทสัมผัสของเราและเมื่อใจเราพร้อมบ้านเราพร้อมสิ่งต่อไปที่ลูกหลานควรทำคือการส่งต่อความรักที่เคยมีให้เจ้าตัวแสบไปสู่ผู้อื่นเพื่อเป็นการสร้างกุศลสัมพันธ์สืบต่อไปซึ่งเรื่องนี้แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้ลูกหลานก้าวพ้นความเศร้าได้อย่างสง่างามลูกหลานเอ๋ยการที่เราดูแลพื้นที่รอบตัวให้ดีมันคือการแสดงออกถึงความรักที่มีต่อตัวเองและต่อเขาด้วยนะเพราะเขาคงไม่อยากเห็นเจ้าของที่เขารักต้องมานั่งสูดดมฝุ่นละอองหรืออยู่ในบ้านที่มัวหมองหรอกจริงไหมล่ะและเมื่อเราจัดการบ้านเสร็จแล้วยายอยากจะชวนลูกหลานมาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือการสร้างบุญสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในที่ที่สวยงามกว่าเดิมบุญสัมพันธ์ข้ามภพภูมิและการเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นแสงสว่างหลังจากที่เราปัดกวาดบ้านจนสะอาดเอี่ยมแล้วสิ่งถัดมาที่สำคัญไม่แพ้กันคือการปัดกวาดขยะในใจของเราเองลูกหลานเอ๋ยหลายคนยังจมอยู่กับความรู้สึกผิดว่าวันนั้นถ้าฉันกลับบ้านเร็วกว่านี้หรือถ้าฉันสังเกตเห็นอาการเขาเร็วกว่านี้เขาคงไม่จากไปยายจะบอกให้นะลูกสรรพสัตว์ทุกตัวเขามีกำหนดเวลาของเขาและเขาก็อโหสิกรรมให้เราตั้งแต่วินาทีที่เขาหลับตาลงแล้วสิ่งที่เขาอยากเห็นไม่ใช่ใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาของลูกหลานแต่คือรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเมตตาเหมือนวันที่เราเจอเขาครั้งแรกคนโบราณท่านสอนยายว่าการทำบุญให้สัตว์เลี้ยงนั้นทำได้หลายทางไม่ใช่แค่การถวายสังฆทานอย่างเดียวหรอกลูกการที่เราแผ่เมตตาหรือการนำอาหารไปแบ่งปันให้แมวจรที่อดอยากนั่นแหละคือการส่งบุญที่ตรงที่สุดเพราะแมวเขามีเครือข่ายจิตวิญญาณถึงกันการที่เราเมตตาต่อแมวตัวอื่นที่ยังมีชีวิตอยู่พลังแห่งความดีนั้นจะส่งถึงเจ้าตัวแสบที่อยู่ดาวแมวทันทีเขาจะภูมิใจในเจ้าของเขามากว่าดูสิทาสของฉันเก่งที่สุดเลยเปลี่ยนความรักที่มีให้ฉันไปเป็นความเมตตาต่อเพื่อนๆของฉันได้ลูกหลานลองสังเกตดูนะจ๊ะเวลาที่เราไปทำบุญหรือทำความดีอะไรมาพอกลับมาถึงบ้านบรรยากาศในบ้านจะดูสว่างไสวขึ้นสัญญาณจากดวงวิญญาณของเขาจะเปลี่ยนจากความเศร้าส้อยกลายเป็นความสงบสุขบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆพัดมาสัมผัสใบหน้าในจังหวะที่ใจเราอิ่มบุญนั่นแหละคือเขามาอนุโมทนาบุญกับเราด้วยการสร้างบุญสัมพันธ์แบบนี้มันคือสายใยที่ไม่มีวันตัดขาดแม้ร่างกายจะแยกจากแต่จิตวิญญาณจะผูกพันกันด้วยกุศลผลบุญนี้ตลอดไปแต่ยายเข้าใจนะลูกบางครั้งการจะลุกขึ้นมาทำบุญหรือทำความสะอาดบ้านหลังใหญ่ที่เคยมีเขาอยู่ทุกมุมมันก็เหนื่อยแรงโดยเฉพาะคราบเก่าๆหรือกลิ่นอับที่ฝังลึกอยู่ในพื้นไม้หรือพรมที่เขาเคยนอนก
กลิ่นเหล่านี้บางทีมันก็เป็นตัวกระตุ้นให้เราหวนกลับไปเศร้าอีกยายเลยอยากแนะนำว่าการใช้น้ำยาทำความสะอาดพื้นสูตรเอนไซม์ธรรมชาติที่สามารถสลายคราบอินทรีย์และกลิ่นฝังลึกจากสัตว์เลี้ยงได้หมดจดมันช่วยได้จริงๆนะลูกเพราะมันไม่ใช่แค่การเอาเครื่องหอมไปกลบกลิ่นแต่มันคือการล้างพลังงานเก่าๆที่หมักหมมออกไปสินค้านี้มันดีตรงที่ไม่ทิ้งสารเคมีตกค้างและมีความปลอดภัยสูงต่อสัตว์เลี้ยงตัวอื่นในบ้านเมื่อพื้นบ้านสะอาดปราศจากกลิ่นอับชื้นลูกหลานจะรู้สึกได้ทันทีว่าบ้านมันเบาขึ้นความรู้สึกหม่นหมองที่เคยปกคลุมห้องก็จะจางหายไปเหลือไว้เพียงพื้นที่ว่างที่พร้อมจะต้อนรับพลังงานดีๆและความทรงจำที่บริสุทธิ์การดูแลที่อยู่อาศัยให้ดีก็คือการทำบุญให้กับตัวเองและดวงวิญญาณที่ยังอารักขาบ้านอยู่นะจ๊ะและเมื่อใจเราพร้อมบ้านเราสะอาดยายก็อยากให้ลูกหลานลองเปิดใจแบ่งปันเรื่องราวความผูกพันนี้ออกไปนะลูกเพราะยังมีเพื่อนมนุษย์อีกหลายคนที่กำลังตกอยู่ในความมืดมิดของการสูญเสียเหมือนที่เราเคยเป็นการแชร์ประสบการณ์หรือการคอมเมนต์เล่าเรื่องราวความประทับใจของเจ้าตัวแสบที่จากไปใต้พอดแคสต์นี้มันคือการเป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะลูกนะอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวนี้ออกไปเพื่อเป็นบุญสัมพันธ์สืบต่อกันไปให้กว้างขวางใครที่มีสัญญาณแปลกๆหรือเรื่องเล่าที่อยากระบายเขียนบอกยายไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะอยากจะตามอ่านและส่งกำลังใจให้ทุกคนจ้ะสายใยแห่งบุญนี้จะนำพาเราไปสู่บทสรุปสุดท้ายของความลับจากดาวแมวซึ่งเป็นความจริงที่งดงามที่สุดเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตและการกลับมาพบกันใหม่ซึ่งยายจะเล่าให้ฟังเป็นตอนสุดท้ายในลำดับถัดไปจ้ะบทสรุปแห่งดวงหลานเอ๋ยเดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะยายขอบใจจริงๆที่นั่งฟังยายเล่าเรื่องราวที่ยาวนานนี้มาจนจบสัญญาณทั้ง5ที่ยายเล่าไปไม่ว่าจะเป็นสัมผัสที่ปลายเท้ากลิ่นที่คุ้นเคยเงาวูบไหวเสียงเรียกขานหรือการมาปรากฏในความฝันทั้งหมดนี้มันสรุปเหลือเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นลูกนั่นคือความรักไม่เคยหายไปจากโลกนี้คนโบราณท่านมีกุศโลบายที่งดงามเสมอท่านสอนว่าแมวที่ตายไปเขาจะเป็นเทวดาแมวอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงบ้างหรือไปเป็นเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองบ้านบ้างแต่ในความจริงแล้วดาวแมวที่ลูกหลานพูดถึงน่ะมันไม่ได้อยู่ไกลโพ้นในจักรวาลที่ไหนหรอกลูกแต่มันอยู่ในใจของเรานี่เองตราบใดที่เรายังจำชื่อเขาได้ตราบใดที่เรายังนึกถึงท่าทางกวนๆของเขาได้เขาก็ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ในโลกแห่งความทรงจำสัญญาณที่5ซึ่งเป็นการบอกลาในความฝันหรือนิมิตที่สงบสุขคือสัญญาณที่บอกว่ากระบวนการเปลี่ยนผ่านได้เสร็จสิ้นแล้วเขาได้ก้าวพ้นความเจ็บปวดทางกายเราก็ได้ก้าวพ้นความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยากให้ลูกหลานมองการจากลาครั้งนี้การเลื่อนระดับของความสัมพันธ์จากสัตว์เลี้ยงที่ต้องคอยดูแลเปลี่ยนมาเป็นครูผู้สอนเรื่องความรักที่ไร้เงื่อนไขและสอนให้เรารู้จักสัจธรรมของชีวิตที่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปในทางประวัติศาสตร์และความเชื่อไทยแมวถูกยกย่องให้เป็นสัตว์มงคลที่มีคุณต่อมนุษย์มาตั้งแต่อยุธยาทั้งในแง่การปราบหนูรักษาพืชพันธุ์ธัญญาอาหารและในแง่ของจิตวิญญาณที่คอยเตือนสติเจ้าของให้มีความเมตตาการที่เขามาอยู่กับเราในช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกลูกแต่มันคือบุพเพสันนิวาสที่เคยเกื้อหนุนกันมาเมื่อหน้าที่ของเขาในชาตินี้จบลงเขาก็แค่กลับไปพักผ่อนเพื่อรอคอยเวลาที่จะกลับมาพบกันใหม่ในรูปแบบที่เหมาะสมอยากฝากข้อคิดปิดท้ายไว้ว่าอย่าให้ความเศร้ากลายเป็นกำแพงปิดกั้นความสุขในวันข้างหน้าถ้าวันหนึ่งมีเจ้าตัวแสบตัวใหม่ลงทางมาหาหรือมีเหตุให้ต้องรับเลี้ยงตัวใหม่อย่าไปคิดว่าเรากำลังทรยศตัวเก่าเลยนะลูกให้คิดเสียว่านั่นคือพินัยกรรมความรักที่ตัวเก่าเขาทิ้งไว้ให้เขาอยากให้เราส่งต่อความรักที่เคยมีให้เขาไปให้กับเพื่อนร่วมโลกตัวอื่นที่ยังลำบากอยู่การทำแบบนี้แหละคือการให้เกียรติชีวิตที่จากไปอย่างสง่างามที่สุดสุดท้ายนี้ยายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถึงแม้อานุภาพแห่งความเมตตาที่ลูกหลานมีต่อสัตว์เลี้ยงจงช่วยคุ้มครองดวงวิญญาณของเจ้าตัวแสบทุกตัวให้เดินทางสู่ภพภูมิที่สงบสุขและขอให้ใจของลูกหลานทุกคนกลับมาเข้มแข็งมีรอยยิ้มที่สดใสและมองเห็นสัญญาณแห่งความรักที่วนเวียนอยู่รอบตัวเสมอไปนะจ๊ะลาก่อนนะลูกหลานจนกว่าบุญสัมพันธ์จะนำพาเรามาพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปจ้ะ